อยากจะฝากด้วยค่ะแม่มณีนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะก็คือเรื่องของการใช้จ่ายแล้วก็ถ้าเราทำธุรกิจเรื่องค้าขายอย่างเงี้ยค่ะอย่างยกตัวอย่างอย่างในโฆษณาอย่างเงี้ยค่ะก็พอเราทำธุรกิจค้าขายแล้วเนี่ยแล้วพอมีแอปพลิเคชันแม่มณีมาเนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเราไม่ต้องอย่างทอนตังค์อย่างเงี้ยค่ะเราไม่ต้องวิ่งออกไปหาตังค์ทอนไปแลกแบงค์นู้นแบงค์นี้หรือว่าเราอาจจะโดนแบบว่าจ่ายหรือทอนผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมีแอปเนี้ยแค่สแกนกันแค่นั้นเองมันก็คือจ่ายตังค์แล้วก็ตรงจำนวนมันทำให้การเขาเรียกว่าการทำธุรกิจมันง่ายขึ้นใช่ตอนนี้กำลังจะตัวใหม่เองเนี้ยค่ะใหม่ก็ทำมีร้านค้าเป็นของตัวเองอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็จะเอาไปใช้ที่ร้านเพราะรู้สึกว่าอย่างเราเป็นคนทำธุรกิจเรารู้ว่าเวลาทอนตังค์ลูกค้าอย่างเงี้ยสมมติ299 บาทให้แบงค์พันมาเนี่ยเราต้องวิ่งไปแลกไม่รู้จะแลกยังไงแลกร้านข้างๆจนร้านข้างๆก็จะว่าเราอยู่แล้วว่าโอ้โหต้องการแบงค์ย่อยเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นพอมันมีแอปเนี้ยมันจะช่วยได้เยอะจริงๆค่ะก็เดี๋ยวมิสตาร์ก็กำลังจะมีก็จะเอาแอปพลิเคชันเนี้ยไปใช้แม่มณีนี่ช่วยทำให้เราแบบว่าเรียกซับค่ะเรียกซับฝากถึงเรื่องว่าจะชวนค่ะก็อยากฝากเชิญชวนทุกท่านนะคะที่ทำธุรกิจค่ะก็นวัตกรรมมันค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดมากๆแล้วก็ถ้าเราเปิดใจยอมศึกษาและยอมปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราจะทำธุรกิจอย่างสบายมากขึ้นจริงๆก็ขอฝากแม่วณีไว้ด้วยค่ะเพราะเรื่องทวิตเตอร์หน่อยค่ะมีตัดพ้อว่าแบบคนเพื่อนไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คนไม่ดีนะคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือใหม่แบบคือที่จริงแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะคือใหม่อะไปคุยกับเพื่อนแล้วคนรู้จักของเพื่อนของใหม่เนี่ยแหละค่ะเขาก็เหมือนมาเล่าให้ฟังใหม่ก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเพื่อนใหม่ก็เลยทวีตลงไปแค่นั้นเองเหมือนเพื่อนเราเขาก็มาเหมือนมาปรึกษาแล้วก็มาพูดมาบ่นว่าประมาณว่าเขามีเพื่อนน้อยแต่เขาได้คุณภาพนะอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนเหมือนเอาเขาไปว่านู้นนี้นั่นอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเราเข้าใจเพื่อนเรารู้เพื่อนเราเป็นยังไงเราก็เลยทวีตลงไปมันไม่ใช่เรื่องของเราไม่ได้ตัดเพ้อว่าตัวเองมีเพื่อนน้อยไม่ใช่เลยค่ะไม่ใช่เลยค่ะใหม่ก็คือเขียนไปเขาเป็นเรื่องของคนที่เรารู้จักแค่นั้นเองไม่ต้องปรึกษาเพื่อนยังไงบ้างคะคือที่จริงแล้วใหม่ก็ให้คำปรึกษาเพื่อนเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเราก็อยู่เคียงข้างกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หมายว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะใหม่บอกเพื่อนก็บอกโดยคำที่ว่าคนอื่นเขาคงไม่รู้จักเราดีอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปคิดอย่าไปเครียดหลายคนก็โยงมันเป็นเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ใหม่เข้าใจก็ทวิตเตอร์ใหม่ดาวิกาก็ต้องเป็นใหม่สิใหม่จะตีมือตัวเองแล้วนะแบบเฮ้ยทวิตอะไรช่วยวงเล็บด้วยว่าเรื่องของคนอื่นหรือเรื่องของตัวเองใช่ไหมแฟนคลับก็เหมือนแฟนคลับเขาก็รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบบางทีใหม่ก็ว่นแบบไปไกลมากแบบว่าบางทีเราพิมพ์อะไรไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราแต่เราอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้รู้หรือเป็นกำลังใจหรือเป็นเพื่อนกับในคนใน Twitter เราอะไรแค่นั้นเองจริงๆมีคนเข้ามาแสดงความห่วงใยเราเยอะเลยค่ะมีค่ะมีแล้วใหม่ก็เลยทวีตกลับอีกอันหนึ่งว่าแบบบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเราพิมพ์ลงไปเราก็อยากตีมือเราเองจริงๆแหละหนูว่าแฟนๆน่าจะชินแล้วค่ะอีกหน่อยเขาคงไม่สนใจแต่เขาคงจะอ่านอย่างสนุกอะไรเงี้ยค่ะเพราะใน Twitter ใหม่คือเพื่อนเขาอ่ะไม่ได้มีเมนแบบว่ารู้สึกถึงตัวเองว่าหรือว่าเรามีเพื่อนน้อยบางเรื่องก็เป็นเรื่องของตัวเองบางเรื่องก็เป็นเรื่องของคนอื่นอะไรเงี้ยใช่แต่ครั้งนี้เป็นของคนนี้เป็นของคนอื่นหนูให้ตีมือหนูเลยอ่ะจริงหนูรู้สึกผิดมากไม่มีค่ะไม่มีเหมือนประมาณว่าเราก็จะบอกว่าเราก็ไม่ได้เยอะไม่ได้มีเยอะแต่เรามีแบบคุณภาพเปรี้ยวไหมเปรี้ยวจริงว่าก็ไม่รู้แล้วไปทำบุญหน่อยกับพี่โอเลยยาน่าเกิดอะไรขึ้นก็เพื่อความสบายใจค่ะแล้วก็เวลาใหม่คิดถึงย่าอย่างเงี้ยใหม่ก็จะไปอยู่แล้วสม่ำเสมอนะคะแต่ครั้งนี้ก็รู้สึกดีที่พี่โอก็มาด้วยเพราะไม่เคยไปไหว้คู่กันมาก่อนย่าก็คงดีใจมากๆที่แบบพี่มากก็มาอะไรเงี้ยแต่คุณโยงไม่ว่าเป็นเพราะละครของเรากับพี่โอออนแอร์แล้วอาจจะเป็นเพราะมีปัญหาเรื่องเรตติ้งหรือเปล่าไม่บ่นนะคะไม่ได้บ่นนะคะอย่างแรกแต่ก็เราก็มีการขอพรในหลายๆเรื่องค่ะ
โอ้ไม่ขอเยอะมากค่ะ ไม่ใช่แค่งานอย่างเดียวขอความรักเลยขอไปหมดเลยค่ะ จริงๆเกี่ยวกับเรื่องกระแสละครแรกอะไรอย่างเงี้ยเขาเมากันไหม ที่จริงแล้วก็ขอเรื่องนั้นด้วยนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นพอยต์หลักค่ะพอยต์หลักคือเราอะอยากไปหาย่าอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเป็นแฟนคลับใหม่ก็จะรู้ว่าใหม่อะไปหาบ่อยอยู่แล้วค่ะไปหาย่าบ่อยๆแล้วก็ครั้งนี้มันเลยแบบพี่โอเขาคิวได้ก็เลยมาทำบุญด้วยกัน กระแสละครตั้งแต่ออนแอร์เป็นไงบ้างไหม เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเราคาดล่วงหน้าไม่ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าสำหรับใหม่อ่ะใหม่รู้สึกภาคภูมิใจมากๆกับละครเรื่องนี้ มันมีหลาย ๆ อย่างที่เดี๋ยวนี้มันก็มีหลายช่องทางเนาะที่จะดูละครได้มันก็คงแบบไม่ได้แปลว่ามันจะอะไรมันจะมาตัดสินได้อะไรเงี้ยซึ่งสำหรับใหม่เองอ่ะใหม่ภูมิใจมากที่ได้เล่นบทประพันธ์เรื่องนี้ค่ะแล้วก็ใหม่ได้คุยกับแฟนคลับหรือว่าคนที่ติดตามหรือใหม่ไปเดินห้างอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมาแบบแพรนัวนอนอย่างเดียวเลยนะลูกหรืออะไรเงี้ยแล้วใหม่ก็รู้สึกภูมิใจมากๆที่อย่างน้อยแม้ว่ามีแค่คนหนึ่งคนดูละครใหม่ก็จะภูมิใจในจำนวนนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องอะไรมากมาย แต่แค่ว่าเรารู้สึกว่าในฐานะคนทำงานเราได้ตั้งใจและทำอย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่ะ เรียกว่าถึงแม้เรตติ้งไม่แต่กระแสค่อนข้างดี ใช่ค่ะตอนนี้ใหม่ผลิตเตียงขายแล้วอะค่ะ จริงๆเราไม่เฟลเนาะกับคนที่มองว่าแบบมันไม่ได้เรียก ไม่เฟลค่ะไม่เฟลคืออย่างที่ใหม่บอกว่าถึงแม้แค่ว่าจะมี1คนในประเทศที่ดูใหม่ก็ภูมิใจใน1คนนั้นเพราะว่าใหม่รู้สึกว่าใหม่ได้ทำให้เขามีความสุขแล้วอะแล้วก็จากที่เราเล่นTwitterแล้วเราก็ดูโซเชียลเนาะเราก็ได้พูดคุยกันมันค่อนข้างดีอะค่ะดีมาก อาจจะเป็นส่วนหนึ่งไปหลายคนอาจจะคาดหวังว่าใหม่มาประกอบกับพี่โออีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยทำรายได้ในหลักตารางมาแล้ว ใช่ใหม่ก็หวังว่าที่จริงเราน่าจะได้ 2,000 ล้าน แล้วใหม่ก็จะออกจากวงการไปเที่ยว ไม่คือหนูรู้สึกว่าสำหรับหนูได้ทำงานกับพี่โอมันมีความสุขแล้วก็สนุกมากๆค่ะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าสำหรับคนที่ยังคิดถึงคู่เรา ก็ให้เขาดูแล้วมีความสุขไปอะค่ะ แต่ว่าในนอกเหนือจากนั้นน่ะเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้วอะค่ะเราก็ได้เราเป็นนักแสดงหน้าที่เราก็คือแสดงเราทำเต็มที่มากๆ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นผลงานที่ไม่ใช่เป็นผลงานลวกๆอะมันเป็นผลงานที่ทั้งทีมงานแล้วก็บอร์ดคาสต์ทุกคนตั้งใจมาก คือดาวิบอกว่าดาวิขอความรักด้วยทำไมถึงอยากมีความรัก มันไม่มีก็เลยต้องขอไงใช่ ขอยังไงนี่ขอสเปคได้ไหม ค่ะ ได้แบบไหนเลยมีไหมไม่มีเลยค่ะไม่มี จริงๆขอไงบ้างอะที่เป็นของความรักของกันแล้ว ก็ขอให้เจอคนที่ดี แล้วเจอยัง ใช่ยังไม่เจอเลยค่ะ ล่าสุดไปโรมแล้วเราต้องโยนเหรียญใช่ไหมคะโยน2 เหรียญเพื่อจะขอความรักใช่ไหมคะใหม่ตั้งจิตว่าประเทศไหนก็ได้แล้วตอนนี้ เหมือนเราก็พึ่งอะไรแบบนี้เหมือนกันเนาะไปลมก็ไม่ขอไปนะก็ไม่ขอ ไม่เขาเรียกว่าทำเอาสนุกอะค่ะไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นจริงเลย แต่แค่ว่าพี่ชวนไปทำใหม่ก็ไปแค่นั้นเอง เรื่องตอนนี้อยากมีแฟนละ ไม่เห็นเรียกอย่างนั้นสิไม่ได้อยากแบบอยากจังเลยโนไม่ทำงานนะคะแล้วมันก็ไม่มีเวลาหรอกค่ะแต่ถ้าแบบคุยเล่นๆกันอย่างเงี้ยเราก็เล่นสนุกเหมือนหนูก็อยากรู้ว่าพี่มีแฟนเป็นใครอะไรเงี้ย จริงๆเป็นเรา ทำไมผู้ชายถึงแฮปปี้เบิร์ธเดย์เยอะมาก จริงๆสเปคเป็นยังไง ชอบคนดีค่ะ คนที่พี่ๆต้องชอบด้วยอะ ต้องเป็นแบบไมโซอย่างนี้ไหมคะต้องเป็นไมโซหรือนักแสดงเหมือนกัน หนูไม่รู้เลยค่ะ ขอเป็นคนนั่นแหละค่ะ จริงๆมีคนมาขายขนมจีบเยอะไหมคะ ไม่เยอะเลยค่ะ ไม่เยอะเลย เป็นเพราะคำว่าใหม่ดาวิกาหรือเปล่าเลยไม่ค่อยมีใครกล้าจีบหรอก ใช่ ถ้าใหม่เป็นวาวาเพสโซฮอตอะใหม่น่าจะมี ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ จริงไม่ จริง ใช่ ๆรู้สึกแบบว่าแปลกใจไหมเป็นโสดยังโสด หนูทำงานด้วยแหละค่ะ ใหม่คงแบบทำงานเยอะจริง เปิดรับไหมคะ ๆ ใช่ค่ะ ใหม่ก็พร้อมที่จะโฟกัสนะคะ แต่ว่าตอนนี้แบบงานค่อนข้างเยอะมากๆ ใหม่ก็เน้นตรงนี้ก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าอย่าง
ยังก็คือเราก็ทำงานอะไรเงี้ยค่ะเราก็เป็นเหมือนเสาหลักของบ้านเนาะมีพ่อมีคุณพ่อคุณแม่ที่เราจะต้องเลี้ยงดูดังนั้นทำงานไปก่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่กินจุค่ะ จริงๆเปิดใจรับไหมคะ ค่ะ เปิดใจแล้ว ถ้ามีก็ต้องดูค่ะเปิดค่ะ